ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความฝันของผมก็คงเป็นเรื่องลึกลับเกินจะคาดเดาได้ เพราะผมสูญเสียความทรงจำไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อน กลับมาแล้วเหรอบทเพลง เราเจอกันได้ไหม ผมแทนคุณคนรักของคุณไง คุณเป็นฆาตกรเหรอ แล้วคุณคิดว่าไง ผู้ตายเพิ่งส่งของให้คุณ แล้วอาทิตย์ต่อมา คุณก็กลายเป็นคนที่ไปเจอศพเขา ไม่บังเอิญไหมอ่ะ นี่คุณตำรวจสงสัยผมเหรอครับ คุณแน่ใจว่าเขาไม่ได้โกหก for sure ชัวร์จากนักอ่านภาษากายคนในฮ่องกง บางทีคุณอาจจะอยากปกป้องเขาเพราะว่าเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า ถึงคุณจะจำผมไม่ได้ แต่ผมจำได้ ว่ารักแรกของบทเพลง คือใคร ผมเตรียมเสื้อผ้าให้คุณแล้วอะอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาพักนะ คุณพูดถูกจริงๆแหละ ที่บอกว่าผมยังไม่พร้อมอ่ะ ผมขอโทษนะ ไม่ต้องขอโทษ คุณไม่ได้ผิดอะไร อีกอย่างหนึ่งนะ ผมรอมา10 ปีอะรออีกสักหน่อย จะเป็นอะไรไป งั้น คืนนี้ผมขอนอนจับมือคุณได้ไหม ผมว่าการที่ผมได้อยู่ใกล้ๆคุณ อาจจะทำให้จำคุณได้เร็วขึ้น ผมก็ไม่อยากให้คุณรอนานเหมือนกัน ใช่ไหมคือคนที่ตามหาผ่านคืนนั้นแล้วเฝ้ารอเวลาและพาให้เราพบกันคำว่ารักที่เป็นเหมือนความฝันเธอคือใครคนนั้นคือคำว่ารักที่หายไปนี่ใช่ไหมคือรักที่รอนี่ใช่ไหมคือคนที่ตามหาผ่านคืนนั้นแล้วพาให้เราพบกันคำว่ารักที่เป็นเหมือนความฝันเธอคือใครคนนั้นคือคำว่ารักที่หายไป Oh give my dark light ให้เธอคนเดียวเขาจูบผม เราจูบกัน จูบมากเท่าไหร่ก็เหมือนไม่พอสักที เราเรียนรู้ร่างกายของกันและกัน ความรู้สึกที่ได้สัมผัสผิวของเขา
แตกต่างจากตัวเองลิบลับ ความรู้สึกเขาที่สัมผัสผมก็เช่นกัน แทนคุณมีแผลเป็นรอยยาวที่ข้อมือด้านซ้าย ผมลูบแผลนั้นอย่างอ่อนโยน หวังว่าความเจ็บปวดที่อยู่ในใจเขาจะบรรเทาลง ถ้าแทนคุณมีตัวตนอยู่จริง คุณก็คงไม่ใช่แทนคุณ มาทำไม โดนไปสั่งเหรอ โดนใบสั่งผมจ่ายเองได้ ต้องมานั่งรอคุณทำไม งั้นอยากได้อะไรก็ว่ามา แต่ถ้าไม่ได้อะก็อย่าว่ากันนะ ผมอยากรู้รายละเอียดคดีฆ่าศพ2 เคสที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ จะไปเสิร์ฟนักข่าวคุณเหรอ ในฐานะนักอาชญาวิทยา ผมอยากไขคดีนี้ ในฐานะตำรวจเชื่อว่าคุณมาแปลก ก็ไม่แปลกเท่าการเจอศพ2 ศพในกระเป๋า2 ใบในวันเดียวกันหรอกนะ ฆาตกรกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่าง แล้วมันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ คุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ คุยกันในห้อง ผมอยากช่วยบทเพลง ถ้าสิ่งที่คุณกำลังตามหา มันเชื่อมโยงกับการที่เพลงเคยอยู่ที่นี่ ผมจะช่วยคุณตามหาความจริงเอง อีกอย่างหนึ่งอะนะ คุณก็เพิ่งย้ายมาเนี่ยต้องเร่งทำผลงานไม่ใช่เหรอ มันจะดีกว่าไหม ถ้ามีผมช่วยคิด ฉันไม่ได้ติดเลยนะ เรื่องที่คุณจะมาช่วยอะแต่ถ้าผลลัพธ์มันออกมาว่าบทเพลงหรือว่าคนใกล้ชิดบทเพลงเขาเป็นผู้ต้องสงสัย คุณโอเคเหรอ ผมแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้นะ อีกอย่างหนึ่งอะนะ ผมมั่นใจว่าเพลงไม่ใช่คนทำ งั้นขอต้อนรับเข้าสู่ทีมค่ะ ที่ปรึกษาแทนคุณ แต่ไอขอดับมั่นอยู่หน่อยนะ ความเชื่อมโยงระหว่างเหยื่อ2 ราย ก็คือเหยื่อทั้ง 2ทำงานให้กับบ้านบทเพลง เหยื่อรายแรกเป็นคนดูแลที่พักให้กับบ้านทยาดล ส่วนเหยื่อรายที่ 2เป็นลูกน้องเก่าของพ่อบทเพลง หวังว่ายูจะแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้นะ ขอบคุณสำหรับกาแฟ ทำอย่างโคราชเป็นปากซอยนะมึง ถ้ากูจะบอกมึงว่า กูไม่ได้กลับอ่ะ อย่าทำตัวแปลกอีกคนได้ปะแค่นี้กูก็เครียดพอละ เดี๋ยว มึงได้กับเขาแล้วเหรอ มึงจะบ้าเหรอ เอ้า ก็มึงเพิ่งกลับมาตอนเช้า ถ้าไม่ได้เผลอใจได้กัน จะมีอะไรกลุ่มวะ มึงว่าแผลเป็นคนเรามันหายได้ปะวะ ลึกปะวะ เดี๋ยวนี้เลเซอร์ช่วยได้นะมึง เฮ้ย รุนแรงขนาดได้แผลเลยเหรอวะ ไอสัตว์ไม่ใช่เว้ย เอ้า ที่กูเครียดเนี่ย เพราะแม่งไม่มีแผลนี่แหละ
ไม่มีแผล อะไรของมึงวะ ก็ในไดอารี่เขียนว่าแทนคุณมีแผลเป็นที่ข้อมือลึก แต่แทนคนคนนี้ไม่มีว่ะ งั้นก็ดีแล้วที่มึงยังไม่ได้กับเขา เพราะถ้าเขาโกหกมึงได้เนียนขนาดเนี้ย เรื่องที่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ฆาตกร ก็จะโกหกมึงได้ปะวะ อะไรของมึง มึงลองคิดดูดีๆนะ มันจะไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอวะ ที่มึงเจอกับแทนคุณพร้อมกับศพอะถ้าแทนคุณเป็นฆาตกร แล้วมาหลอกใช้มึงเป็นพยานอะไหนจะตอนที่เจอศพที่2ที่ถูกฆ่าเหมือนกับศพแรกอีก แทนคุณก็มีพยานยืนยันที่อยู่ก็คือมึง อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นวะ เหยื่อทั้ง2 รายที่ถูกพบในกระเป๋าเดินทาง เราตรวจสอบพบความเชื่อมโยงว่าเกิดจากการกระทำของฆาตกรคนเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า คดีฆาตกรรมทั้ง2 คดี เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะ วันนี้เราจึงเชิญสื่อมาเพื่อขอความร่วมมือ ให้สื่อทุกท่านสื่อสารข่าวเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อไม่ให้กระทบการค้นหาตัวฆาตกรที่สังหารเหยื่ออย่างมืออาชีพค่ะ โทษนะครับ สารวัตรกำลังจะบอกว่าสื่ออย่างพวกเราเนี่ยขัดขวางการหาตัวของฆาตกรงั้นเหรอครับ ไม่คิดว่าเป็นการโยนความผิดให้กับสื่อมากเกินไปหรอครับ ดิฉันเข้าใจนะคะ ว่าสื่อต้องการที่จะปกป้องจรรยาบรรณของตัวเอง แต่ทางตำรวจขอยืนยันว่านี่ไม่ใช่การโยนความผิด แต่เป็นการขอความร่วมมือ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นอีก ซึ่งวิธีการเนี้ยเป็นการวิเคราะห์ร่วมกับนักอาชญาวิทยาของเราแล้วค่ะ อาจารย์แทนคุณค่ะ สวัสดีครับ ผมแทนคุณ นักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากร ที่ปรึกษาของคดีนี้ครับ ผลชันสูตรศพยืนยันว่าศพทั้งสองมีการตายรูปแบบเดียวกันนั่นคือการถูกฆ่ารัดคอด้วยเงื่อนแกลลอดก่อนที่ศพทั้งสองเนี่ยจะถูกหั่นเป็นชิ้นๆนี่เป็นการฆ่าอย่างมืออาชีพ ทุกอย่างเป็นไปอย่างเด็ดขาดไร้ความลังเล ความเชื่อมโยงของทั้ง2 ศพ ก็คือศพทั้ง2 เคยทำงานให้กับบ้านทยาดล ใช่ บ้านนายาดลแล้วศพทั้งสองเนี่ยก็เป็นคนในพื้นที่เดียวกันฆาตกรหลายรายเนี่ยมักเลือกเหยื่อจากคนในจังหวัด หรือว่าบ้านเกิดเดียวกัน แต่ว่าก็อาจจะมีสาเหตุอื่นอีกที่ว่าเรายังไม่รู้ ยังคิดว่าฆาตกรทำไปเพื่ออะไร นี่เป็นการฆ่าที่มีจุดมุ่งหมาย แต่เราต้องหาสาเหตุของการฆ่าให้เจอ ว่าจากการฆ่าเพื่อแก้แค้นกบเกลื่อน หรือว่าเพื่อความสนุกกันแน่ แต่ฆาตกรที่มีความสามารถระดับนี้เนี่ยเขาเป็นการฆ่าเพื่อรับจ้าง สิ่งที่มันประหลาดก็คือการที่เอาศพทั้งสองเนี่ยออกมาประจานมันเป็นการท้าทายอำนาจตำรวจ จริงด้วยค่ะ มันบ้ามากๆ เอาศพมาวางในที่แจ้งแบบนี้ เหมือนให้เราเจอชัด แล้วเอาไงต่อ นักข่าวรู้เรื่องศพทั้งสองแล้ว เราต้องควบคุมสื่อก่อน จากการวิเคราะห์กับอาจารย์แทนคุณนะคะ เราจะพบว่าฆาตกรรายนี้มีความกล้า บ้าบิน แล้วก็สนุกที่จะท้าทายตำรวจ ดิฉันจึงอยากขอความร่วมมือสื่อให้เล่นข่าวเท่าที่จำเป็นเท่านั้น สามารถเสนอข่าวข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการพบศพได้ แต่อยากให้เลี่ยงเรื่องของการพูดถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการป้อนความสนุกให้ฆาตกร จนฆาตกรอาจจะก่อเหตุซ้ำได้อีก จะให้เราปิดข่าวกับชาวบ้าน ว่ามีฆาตกรต่อเนื่องอยู่ในพื้นที่งั้นเหรอครับ ดิฉันขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะคะ ว่าวิธีเนี้ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วในการรับมือกับฆาตกรรายนี้ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือยังไงก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ยังไม่ได้ข่าว
เฮ้ย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ก็ลึกความหลังเนี่ย คุณกับผม